หากพูดถึงยานพาหนะสุดหรูหลายๆคนอาจนึกถึงรถยนต์หรือเครื่องบินแต่อาจจะลืมกันไปว่ายังคงมีเรือที่เราสามารถใช้เป็นยานพาหนะในการเดินทางได้ด้วยและแน่นอนว่าแต่ละยานพาหนะนั้นย่อมมีความเป็นที่สุดของความหรูหราและความอลังการสำหรับเรือก็คงมีเรือสำราญซึ่งเรือสำราญก็คือความอลังการเปรียบเหมือนเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเลยก็ว่าได้คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปชม10 อันดับเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกอันดับที่10เรือสำราญนอร์เวเจียนจอยเรือสำราญนอร์เวเจียนจอยเป็นเรือสำราญลำที่2ในตระกูล Breakaway Plus Class ของสายเรือ Norwegian Cruise Line มีความยาวประมาณ 1,094 ฟุตเรือนี้ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อนักท่องเที่ยวชาวจีนภาษาหลักที่ใช้บนเรือสำราญก็เป็นภาษาจีนกลางด้วยเช่นกันปกติภาษากลางบนเรือสำราญทั่วโลกจะเป็นภาษาอังกฤษแต่แน่นอนว่านักท่องเที่ยวจีนมีกำลังทรัพย์ที่มากและมีจำนวนมากด้วยเช่นกันเรือลำนี้ออกแบบโดยศิลปินชาวจีนชื่อดังอย่างถานปิ่งเป็นผู้ออกแบบให้เรือมีเอกลักษณ์โดดเด่นสวยงามและน่าดึงดูดถูกใจคนจีนเรือ Norwegian Joy เปิดตัวครั้งแรกในปี 2017 รองรับผู้โดยสารได้มากถึง 3,883 คนมีเส้นทางล่องเรือที่ได้รับความนิยมที่สุดคือเส้นทางระหว่างจีนและออสเตรเลียอันดับที่ 9 เรือ Ovation of the Seas Ovation of the Seas เรือสำราญสุดไฮเทคในตระกูล Quantum Class ของสายเรือ Royal Caribbean เปิดตัวครั้งแรกในปี 2016 ขนาด 167,666 ตันงบประมาณการก่อสร้างมากถึง 35,500 ล้านบาทเรือลำนี้มีห้องพักที่สวยงามและทันสมัยรวมไปถึงร้านอาหารมีให้เลือกมากกว่า 18 ร้านรวมถึงร้านอาหารพิเศษชื่อดังอย่างเจมี่ส์อิตาเลียที่ใช้เชฟชื่อดังอย่างเจมี่โอลิเวอร์มารังสรรค์รสชาติอาหารอิตาเลียนแท้ๆทำให้บรรยากาศการล่องเรือตลอดทั้งวันไม่น่าเบื่อแน่นอนเรือลำนี้มีเส้นทางล่องเรือหลักๆอยู่ที่เอเชียออกจากท่าเรือเทียนจินปักกิ่งไปญี่ปุ่น 4-5 วันแล้วช่วงปีใหม่ก็ไปออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ส่วนปี 2019 ไปวิ่งอยู่ที่阿拉斯กาซึ่งมีทานน้ำแข็งเป็นวิวทิวทัศน์ซะส่วนใหญ่อันดับที่ 8 Anthem of the Seas เรือสำราญ Anthem of the Seas เรืออีกหนึ่งลำในตระกูล Quantum Class ของสายเรือ Royal Caribbean ที่มีน้ำหนักถึง 167,666 ตันงบการก่อสร้างมากถึง 33,250 ล้านบาทเปิดตัวครั้งแรกในเดือนเมษายนปี 2015 เรือลำนี้โดยปกติจะล่องในน่านน้ำแอตแลนติกสำหรับทริป 8 คืนล่องออกจากฝรั่งเศสสเปนและเซาท์แฮมป์ตันถือเป็นเรืออีกลำหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวเคยเป็นเรือลำใหญ่ที่แวะไปยังท่าเรือแคนาดาในปี 2016 ในเส้นทางที่ล่องไปยังฮาลิแฟกซ์และโนวาสโคเทียอันดับที่ 7 Quantum of the Seas เรือสำราญ Quantum of the Seas อยู่ในตระกูล Quantum Class เช่นเดียวกับเรือสำราญ Anthem of the Seas และ Ovation of the Seas ของสายเรือ Royal Caribbean ซึ่งมีขนาดเท่ากันที่ 167,666 ตันงบการก่อสร้างประมาณ 33,250 ล้านบาทเป็นเรือที่อัจฉริยะและไฮเทคที่สุดในเอเชียปี 2014 Quantum of the Seas ให้ประสบการณ์ที่คล้ายๆกันกับตระกูลพี่ใหญ่อย่าง Oasis Class ภายในเรือกว้างขวาง OR มีร้านอาหารให้เลือกมากมายถึง 18 ร้านและมีเครื่องเล่นกระเช้าลอยฟ้า North Star ขึ้นไปชมวิวสูงกลางทะเล 360 องศารวมไปถึง Ripcord by iFly เครื่องเล่นจำลองการโดดร่มในห้องแคปซูลใส Bionic Bar พบกับโรบอทบาร์เทนเดอร์ซึ่งสามารถชงค็อกเทลเย็นๆให้เราได้ลองกินกันด้วยเส้นทางของเรือนี้จะวิ่งอยู่ที่เอเชียเป็นหลักออกจากท่าเรือเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนไปญี่ปุ่นประมาณ 4-5 วันกลุ่มผู้โดยสารหลักจะเป็นชาวจีนหากใครอยากล่องเรือเป็นครั้งแรกแนะนำลอง Quantum of the Seas นับว่าเป็นเรือที่อยู่ไม่ไกลเที่ยวแบบไม่กี่วันและราคาไม่แพงมากด้วยอันดับที่ 6 Norwegian Bliss เรือสำราญ Norwegian Bliss อยู่ในตระกูล Breakaway Plus เป็นเรือสำราญใหม่ที่สุดและใหญ่ที่สุดของ Norwegian Cruise Line เพิ่งเปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนปี 2018 มีขนาด 168,028 ตันง
งบการก่อสร้าง 32,200 ล้านบาทซึ่งเรือนี้เป็นเรือที่มีสีสันสวยงามสะดุดตาและโดดเด่นมากเราสามารถมองเรือได้ในระยะไกลเพราะภายนอกเรือถูกเพ้นท์ลายสวยๆเอาไว้และเรือสำราญ Norwegian Bliss มีไฮไลท์ที่เป็นลานโกคาร์ทดีไซน์2ชั้นบริเวณชั้นดาดฟ้าระหว่างชั้น19และชั้น20ให้ทุกคนได้สนุกสนานกันซึ่งเป็นสนามโกคาร์ทที่ใหญ่ที่สุดในท้องทะเลนอกจากนี้ยังมีสวนน้ำสไลเดอร์ขนาดใหญ่และกิจกรรมเล่นเกมยิงเลเซอร์อีกด้วยอันดับที่ 5 MSC Meraviglia เรือสำราญ MSC Meraviglia เรือลำแรกในตระกูล Project Vista ของสายเรือ MSC บริษัทเดินเรือสัญชาติยุโรปเรือมีขนาด 171,598 ตันงบการก่อสร้าง 33,250 ล้านบาทเรือลำนี้เหมาะที่จะเดินทางกันเป็นครอบครัวเน้นเส้นทางเดินเรือในช่วงฤดูร้อนในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมและในปี 2019 มีเส้นทางล่องเรือไปยังโซนอเมริกาที่แคริบเบียนอีกด้วยโดยเรือนี้จะออกจากท่าเรือไมอามี่เป็นหลักจุดเด่นที่สำคัญของ MSC Meraviglia คือเซ็นสัญญาร่วมมือกับ Cirque du Soleil ในการนำการแสดงขึ้นมาไว้บนเรือถึง 12 ครั้งต่อสัปดาห์แขกทุกท่านจะได้สัมผัสความตื่นเต้นของโชว์สุดอลังการและกายกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของ Cirque du Soleil ตลอดการเดินทางอันดับที่ 4 Oasis of the Seas เรือสำราญ Oasis of the Seas เป็นเรือลำแรกในตระกูล Oasis Class ของสายเรือ Royal Caribbean ในปี 2009 มีขนาด 225,282 ตันงบประมาณการก่อสร้างอยู่ที่ 49,000 ล้านบาทเป็นเรือลำแรกที่มีแนวคิดการแบ่งโซนต่างๆออกเป็น 7 โซนเพื่อความบันเทิงบวกกับความเพลิดเพลินแบบไร้ขีดจำกัดพร้อมกับกิจกรรมสุดมันโดยวางไฮไลท์สำคัญไว้บนเรืออย่างสมบูรณ์แบบ 7 โซนที่ว่านี้ได้แก่ Royal Promenade Central Park The Boardwalk Pools and Sports Zone Vitality of the Sea Entertainment Place และ Youth Zone เรือลำนี้จุผู้โดยสารได้มากถึง 6,780 คนโดยเรือ Oasis of the Seas ได้ชื่อว่ามีสระน้ำที่ลึกที่สุดและแขกที่มาบนเรือจะได้เพลิดเพลินไปกับการแสดงที่ได้รับรางวัลจาก Tony Award ด้วยอันดับที่ 3 Allure of the Seas Allure of the Seas เป็นเรือสำราญในตระกูล Oasis Class เคยเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกปี 2010 ขนาด 225,282 ตันงบประมาณการก่อสร้างอยู่ที่ 42,000 ล้านบาทภายในเรือมีร้านอาหารมากกว่า 25 แห่งสระว่ายน้ำ 4 แห่งอ่างน้ำวนจำนวน 10 แห่งและเรือลำนี้สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 6,687 คน มีความยาวที่ 1,187 ฟุต นอกจากนี้ยังมีโรงละครขนาดใหญ่กับการแสดงละครบรอดเวย์เช่นมิวสิคัลชิคาโกที่ได้รับรางวัลโทนี่อวอร์ดมาแล้ว ภายในโรงละครยังรองรับผู้ชมได้ถึง 1,380 ที่นั่ง รับรองได้ว่าการแสดงต่างๆสามารถเรียกเสียงฮือฮาเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจแก่ผู้ชมอย่างแน่นอนอันดับที่ 2 Harmony of the Seas Harmony of the Seas เป็นเรือสำราญในตระกูล Oasis Class เคยเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อปี 2016 ขนาด 226,963 ตันงบการก่อสร้างอยู่ที่ 47,250 ล้านบาทเรือสำราญนี้สามารถบรรจุผู้โดยสารได้ถึง 6,687 คนและยังมีความยาวมากกว่าความสูงของหอไอเฟลด้วยความยาวที่ 1,188 ฟุตหรือประมาณ 361.8 เมตรในขณะที่หอไอเฟลมีความสูงอยู่ที่ 1,063 ฟุตเท่านั้นไฮไลท์สุดพิเศษของเรือต้องยกให้กับสไลเดอร์สูง 10 ชั้นกิจกรรมแอดเวนเจอร์สุดหวาดเสียวที่ไม่ควรพลาดติ่งลงมา 10 ชั้นด้วยความเร็ว 14.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีโซนสระว่ายน้ำที่กว้างขวางฟิตเนสห้องอาหารสุดหรูซิปไลน์ที่ไต่หน้าผาจำลองสนามมินิกอล์ฟสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมีโชว์ต่างๆเพื่อความรื่นรมใจรวมถึงมีบาร์เหล้าค็อกเทล
เรียกได้ว่าทั้งใหญ่และครบครันเกือบจะทุกอย่างบนเรือเลยทีเดียวอันดับที่ 1 Symphony of the Seas เรือ Symphony of the Seas อยู่ในตระกูล Oasis Class เรือสำราญที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแห่งปี 2018 ซึ่งมีขนาด 228,081 ตัน งบประมาณการก่อสร้างอยู่ที่ 47,250 ล้านบาท มีทั้งหมด 18 ชั้น 22 ร้านอาหาร 24 สระว่ายน้ำ มีห้องพักทั้งหมด 2,759 ห้อง แบ่งโซนต่างๆบนเรือออกเป็น 7 โซนหลักๆ ประกอบด้วยโซนรอยัลพรอมนาดแหล่งรวบรวมความบันเทิงร้านอาหาร โซนบอร์ดวอล์กมีม้าหมุน และอควาเธียเตอร์ลานโชว์การแสดงระดับโลก โซนสาธารณะพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่หรือเซ็นทรัลพาร์ค มีพืชพันธุ์นานาชนิดมากกว่า 20,000 ชนิด โซนสระว่ายน้ำและสไลเดอร์ โซนสปาและฟิตเนส โซนความบันเทิงและโซนเด็ก สำหรับเครื่องเล่นไฮไลท์ก็จะเป็นสไลเดอร์ที่ยาวถึง 10 ชั้นเช่นกัน รวมถึง Perfect Storm สไลเดอร์สวนน้ำ Flow Rider สนามจำลองเซิร์ฟบอร์ดโต้คลื่นมันๆ และมีหน้าผาจำลองให้ได้ปีนป่ายโชว์ความแข็งแรงด้วย ปัจจุบัน Symphony of the Seas เป็นเรือลำที่ 4 ในตระกูล Oasis Class ได้ถูกขนานนามว่าเป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกปี 2018 และในอนาคตจะมีเรือลำที่ 5 ในตระกูลเดียวกันนี้ ซึ่งทางบริษัทยืนยันออกมาว่าจะใหญ่กว่านี้อีกแน่นอน เราอาจจะได้เห็นการเปิดตัวในปี 2011 นี้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลก เปรียบเสมือนเมืองหนึ่งที่มีทั้งความสนุกและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ยังไงก็ตามอาจจะเป็นความฝันของใครหลายๆคนที่จะขึ้นเรือเพื่อไปท่องเที่ยวทั่วโลกหรือขึ้นเรือไปเพื่อพบสิ่งใหม่ๆนับว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราจดจำได้ไปชั่วชีวิตหากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ